One minute, this and that. เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนออกกำลังกายหายากไม่ใช่แล้วเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก Friends eat easy to find. Friends die. ไม่ใช่แล้วแหละคำว่าเพื่อนกินในภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้ใช้คำว่า Friends eat eating friends. แต่เขามีวลีที่ใช้เฉพาะกันเลยค่ะนั่นก็คือ fair weather friendหมายถึงเพื่อนที่อาจจะไม่ได้คบกันด้วยความจริงใจเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว fair weather คืออากาศดีเหมือนเพื่อนในยามที่อากาศดีหมายถึงเพื่อนที่จะอยู่กับเราเฉพาะในเวลาที่ทุกอย่างมันดีมันไม่มีปัญหาอะไรเท่านั้นแต่เวลาที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆอ่ะ Hi thought Kana would always be there for me but when I got into trouble she turned out to be a fair weather friend you can't rely on her she's strictly a fair weather friendซึ่งคำนี้มันก็จะตรงข้ามกับสำนวนในภาษาอังกฤษที่ว่า a friend in need is a friend indeed ก็คือเพื่อนที่อยู่กับเราตอนที่เราต้องการความช่วยเหลือหรือกำลังเดือดร้อนค่ะหรือจะใช้คำว่า real friend true friend คือเพื่อนแท้เพื่อนตายก็ได้ค่ะ now let's practice together ให้จำได้ใช้เป็นกันค่ะลองแต่งประโยคโดยใช้คำว่า fair weather friend แล้วคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะและสำหรับใครที่อยากอัพสกิลภาษาให้เก่งขึ้นแบบจริงจังมาเรียนออนไลน์กับเราได้ที่ www.frangangmo.com เลยนะคะ And that's it for 1 minute. Bye! ถ้าได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ชอบเนื้อหาแบบนี้กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของฝรั่งอังม้อให้ทุกคนได้เรียนรู้และเก่งขึ้นไปด้วยกันนะคะ Happy learning!